สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำไก่ทอดพร้อมกับแจกสูตรผสมแป้งสูตรนี้แป้งจะกรอบนานค่ะขั้นตอนแรกเราจะนำไก่มาล้างน้ำก่อนนะคะไก่ในวันนี้ก็จะใช้1.5 กิโลค่ะล้างน้ำพร้อมกับใส่เกลือลงไป1 ช้อนโต๊ะนะคะหลังจากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะทีนี้เราก็วางให้เสด็จน้ำวางให้ไก่แห้งเสด็จน้ำเลยนะคะช่วงเวลานี้เราก็จะไปเตรียมเครื่องกันนะคะเครื่องสำหรับหมักไก่ค่ะจะใช้ขิง2 ช้อนโต๊ะแล้วก็กระเทียม 7-8 กลีบค่ะตำให้ละเอียดเลยค่ะหลังจากที่ไก่เสด็จน้ำแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมหมักไก่กันเลยค่ะใส่ไก่1.5 กิโลลงไปตามด้วยกระเทียมที่ตามเมื่อสักครู่ค่ะแล้วก็เกลือ1/2 ช้อนโต๊ะนะคะพริกไทย1/2 ช้อนโต๊ะซอสแม็กกี้1 ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ผงปรุงรสไก่1/2 ช้อนโต๊ะและอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับความหอมค่ะลูกผักชีใส่ลงไป1 ช้อนโต๊ะค่ะลูกผักชีปั่นละเอียดก่อนนะคะเพื่อจะได้ความหอมค่ะหลังจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะและหมักทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะหรือจะหมักนานกว่านั้นก็ได้ค่ะหรือเพื่อนๆจะหมักข้ามคืนได้ยิ่งดีค่ะเนื้อไก่ก็จะมีรสชาติและมีความหอมยิ่งขึ้นค่ะแต่อย่าลืมหมักโดยการแช่ตู้เย็นนะคะอย่าวางทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติค่ะไก่จะเน่าได้ค่ะทีนี้เรามาผสมแป้งกันค่ะแป้งสูตรนี้จะเป็นสูตรที่กรอบคงทนอยู่ตัวแล้วก็กรอบนานด้วยค่ะจะใช้แป้งทอดกรอบ1 กิโลนะคะตามด้วยแป้งข้าวเจ้า1 กิโลเหมือนกันค่ะผงปรุงรสไก่1 ช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะพริกไทย2 ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงฟูนะคะ3 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะโดยปกติแล้วถ้าเราจะใช้แป้งทอดกรอบอย่างเดียวมันก็จะกรอบอยู่สักพักค่ะไม่เกินประมาณ1 ชั่วโมงมันก็จะมีความนิ่มแล้วค่ะเนื่องจากความชื้นของไก่ที่เราทอดแต่ถ้าเราผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปก็จะทำให้แป้งมันอยู่ตัวแล้วก็ความกรอบจะยังคงอยู่ได้เป็นเวลานานเลยค่ะแต่ถ้าเราใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวมันก็จะมีความแข็งเกินไปค่ะไม่ฟูกรอบแป้งสูตรนี้ผสมเสร็จแล้วสามารถนำไปชุบทอดอาหารคาวได้ทุกชนิดเลยนะคะรวมทั้งพวกผักทอดได้ด้วยค่ะพยายามคลุกเคล้าส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะและเก็บในภาชนะที่มีฝาปิดสนิทค่ะผสมทีเดียวเราสามารถแบ่งมาใช้ได้หลายครั้งเลยค่ะถ้าเราคิดว่าผงปรุงรสมันนอนก้นเราก็ตะล่อมขึ้นมาหน่อยผสมให้เข้ากันดีค่ะผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บไว้ในครัวเอาไว้ใช้ได้สะดวกค่ะทีนี้เราจะมาผสมแป้งกับน้ำให้ดูนะคะใช้แป้งก็ประมาณ200 กรัมค่ะ200 กรัมก็คือ2 ขีดนะคะผสมน้ำก็ประมาณ180 ถึง 200 ml ค่ะน้ำที่เราพูดถึงนี้ก็คือเป็นน้ำเย็นจัดนะคะในส่วนของน้ำ180 ถึง 200 ml เนี่ยเราจะผสมน้ำปูนใสลงไปด้วยประมาณ50 ml นะคะพูดง่ายๆก็คือน้ำเย็นจัด150 ml ผสมกับน้ำปูนใส50เป็น200 ml นะคะคุณสมบัติของน้ำปูนใสก็คือทำให้ความกรอบคงทนขึ้นไปอีกค่ะบวกกับความเย็นของน้ำที่เย็นจัดก็จะทำให้สิ่งที่เรานำมาทอดมีความกรอบแล้วก็กรอบนานด้วยค่ะการผสมแป้ง2 ขีดนี้ก็ใช้ชุบไก่ทอดได้ประมาณ1.5 กิโลถึง2 กิโลเลยค่ะเราก็จะผสมแป้งไม่ให้เหลวจนเกินไปนะคะเพราะว่าไก่ที่เราหมักไว้มันก็จะมีน้ำด้วยค่ะเทไก่ลงผสมกับแป้งที่เราจะทอดได้เลยค่ะเราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนโดยใช้อุณหภูมิประมาณ180 องศานะคะก็คือไฟกลางค่ะแล้วจึงนำไก่ลงทอดเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะแป้งที่ทอดก็จะมีความฟูค่ะการทำอาหารชุบแป้งทอดเราจะต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะจึงจะนำลงไปทอดได้นะคะไม่อย่างนั้นแป้งจะมีความกระด้างค่ะแต่ก็อย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะคะไม่อย่างนั้นข้างนอกก็จะไหม้แล้วก็ข้างในก็จะไม่สุกค่ะในการทอดไก่เราก็จะใช้เวลาประมาณ 8-10 นาทีก็สุกแล้วค่ะช่วงแรกที่เรานำไก่ลงทอดต้องรอให้แป้งเซตตัวก่อนนะคะจึงจะพลิกกลับด้านได้ค่ะไม่อย่างนั้นแป้งก็จะเละไม่สวยค่ะหลังจากที่เราทิ้งไว้ให้แป้งเซตตัวดีแล้วนะคะเราก็เขี่ยให้ไก่กระจายออกจากกันไม่ให้ติดกันค่ะ
อย่าลืมว่าเนื้อไก่เนื้อหมูพวกนี้ต้องปรุงให้สุกก่อนที่จะรับประทานนะคะ และยิ่งเราขายของเนี่ยถ้าเราขายของให้เด็กด้วยเด็กเอาไปกินนี่ยิ่งเป็นอันตรายใหญ่เลยค่ะฉะนั้นเมื่อเราทอดไก่เราต้องเช็คให้ดีค่ะว่าสุกถึงข้างในจริงๆหรือเพื่อนๆจะใช้ซ่อมทิ่มดูก็ได้นะคะทิ่มถึงกระดูกถ้ามันไม่มีเลือดซิบๆออกมาก็คือสุกแน่นอน 100% ค่ะในส่วนของน่องก็จะสุกยากหน่อยนะคะเพราะมีความหนาค่ะเราก็จะตัดปีกขึ้นก่อนนะคะเมื่อเราตักไก่ขึ้นแล้วก็จะมีเศษแป้งหลงเหลืออยู่นิดหน่อยก็อย่าลืมตักทิ้งด้วยนะคะ